สัตว์หลายชนิดต้องการการนอนหลับแม้แต่แมงกระพรุนที่ไม่มีสมองยังเข้าสู่ภาวะที่คล้ายคลึงกับการนอนหลับโดยชีพจรเต้นช้าลงและตอบสนองต่ออาหารและการเคลื่อนไหวช้าลงแต่ภัยคุกคามและความต้องการทั้งหลายที่สัตว์ต้องเผชิญไม่ได้หายไปทันทีที่ต้องการนอนหลับสัตว์ปีกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหลายชนิดจึงอาจจะต้องนอนหลับแบบไม่สมดุลซึ่งหมายความว่าสมองบางส่วนนอนหลับขณะที่บางส่วนกลับทำงานอยู่ภาวะดังกล่าวยังเกิดกับมนุษย์อีกด้วยแล้วการนอนหลับทำงานอย่างไรกันแน่สมองของสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังต่างประกอบไปด้วยสมองสองซีกซีกซ้ายและซีกขวาสมองทั้งสองซีกทำงานคล้ายคลึงกันทั้งขณะนอนหลับแต่ขณะเกิดภาวะการนอนหลับไม่สมดุลสมองซีกหนึ่งจะอยู่ในภาวะหลับลึกและอีกซีกหนึ่งจะอยู่ในภาวะหลับตื่นและในภาวะรุนแรงซึ่งเรียกว่าการนอนหลับแบบครึ่งสมองสมองซีกหนึ่งอาจตื่นอย่างสมบูรณ์ในขณะที่สมองอีกซีกหนึ่งหลับลึกเช่นในโลมาปากขวดโลมาปากขวดควบคุมการหายใจอย่างตั้งใจและต้องหายใจเหนือผิวน้ำทุก 2-3 นาทีไม่เช่นนั้นพวกมันจะจมน้ำตายแต่เมื่อมีลูกพวกมันจะต้องว่ายน้ำไม่หยุดเป็นสัปดาห์เพื่อให้ลูกปลอดภัยโลมาจึงนอนหลับแบบครึ่งสมองโดยมีสมองทำงานเพียงซีกเดียวทำให้พวกมันว่ายน้ำและหายใจขณะหลับได้สัตว์เลี้ยงลูกในทะเลประเภทอื่นต้องนอนหลับแบบไม่สมดุลแมวน้ำขนอาจใช้เวลาเป็นสัปดาห์ในการอพยพย้ายถิ่นในทะเลพวกมันจะนอนหลับแบบครึ่งสมองขณะลอยตัวบนผืนน้ำโดยให้รูจมูกอยู่เหนือน้ำหลับตาด้านที่ตาอยู่เหนือน้ำและลืมตาด้านที่ตาอยู่ใต้น้ำทำให้พวกมันตื่นตัวจากภัยอันตรายในน้ำลึกได้ภัยอันตรายคล้ายกันยังทำให้สัตว์ปีกต้องอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่นเป็ดแมลาดนอนหลับเป็นกลุ่มแต่บางตัวก็ต้องเฝ้าระวังภัยด้วยความจำเป็นเป็ดเหล่านั้นจะต้องนอนหลับแบบครึ่งสมองโดยลืมตาด้านที่ออกไปข้างนอกและให้สมองด้านที่เกี่ยวข้องทำงานสัตว์ปีกประเภทอื่นๆก็มักจะหลับขณะอพยพกลางอากาศขณะบินข้ามมหาสมุทรซึ่งอาจนานถึง10 วันสมองของนกโจรสลัดจะหลับซีกเดียวหรือหลับทั้งสองซีกพร้อมกันโดยเกิดขึ้นเพียงไม่กี่วินาทีขณะบินไปตามกระแสลมแต่นกโจรสลัดก็ยังได้นอนน้อยกว่าขณะอยู่บนพื้น 8% ซึ่งแสดงถึงความอดทนต่อการหลับไม่เพียงพอได้สูงซึ่งขณะนี้ยังไม่ชัดเจนว่าการนอนหลับแบบไม่สมดุลจะมีประโยชน์เหมือนการนอนหลับแบบทั้งสมองหรือไม่และมีผลต่อสัตว์แต่ละชนิดแตกต่างกันอย่างไรการศึกษาหนึ่งพบว่าแมวน้ำขนนอนหลับแบบไม่สมดุลแม้จะได้รับการกระตุ้นตลอดเวลาแต่ขณะพักฟื้นร่างกายพวกมันจะเลือกนอนหลับแบบทั้งสมองแสดงให้เห็นว่าการนอนหลับแบบทั้งสมองส่งผลดีต่อการพักฟื้นร่างกายมากกว่าแต่กลับพบว่าโลมาจะตื่นตัวสูงไปอย่างน้อย5 วันโดยพวกมันจะสลับการตื่นตัวของสมองทั้งสองซีกเพื่อให้สมองแต่ละซีกได้หลับลึกกว่า 2-3 ชั่วโมงในช่วงเวลา 24 ชั่วโมงซึ่งช่วยตอบสนองความต้องการของโลมาได้แม้จะนอนหลับแบบไม่สมดุลแล้วมนุษย์ล่ะคุณเคยตื่นนอนขึ้นมาอย่างไม่สดใสเมื่อนอนในที่ที่ไม่คุ้นเคยหรือเปล่าส่วนหนึ่งของสมองอาจจะนอนหลับได้ไม่เต็มตื่นนักวิทยาศาสตร์พบมาหลายทศวรรษแล้วว่าอาสาสมัครจะนอนหลับไม่เต็มที่เมื่อต้องมานอนหลับในห้องทดลองคืนแรกจึงมีธรรมเนียมว่าจะต้องทิ้งผลการทดลองในคืนแรกไปในปีพ.ศ. 2559 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่าผลจากการหลับในคืนแรกนั้นบอกการหลับแบบไม่สมดุลในมนุษย์เป็นไนๆโดยพบว่าขณะนอนหลับในคืนแรกของการทดลองสมองซีกขวาของอาสาสมัครจะอยู่ในภาวะหลับลึกแต่สมองซีกซ้ายจะหลับไม่ลึกเท่าเมื่อเปิดเสียงที่มีความถี่ไม่สม่ำเสมอกันสมองซีกซ้ายที่หลับไม่ลึกแสดงถึงการทำงานที่มีปัญหามากกว่าอาสาสมัครยังตื่นนอนและตอบโต้ต่อเสียงที่มีความถี่ไม่สม่ำเสมอกันได้เร็วกว่าขณะนอนหลับคืนแรกเมื่อสมองทั้งสองซีกได้นอนหลับอย่างเต็มที่ในคืนต่อๆไปแสดงให้เห็นว่ามนุษย์นอนหลับแบบไม่สมดุลเพื่อให้ตื่นตัวเหมือนสัตว์ชนิดอื่นๆโดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยฉะนั้นแม้ห้องในโรงแรมจะไม่กลืนตัวคุณเข้าไปและคุณจะไม่ตายหากไม่เคลื่อนไหวตลอดเวลาสมองของคุณก็ยังจะทำให้คุณตื่นตัวอยู่เผื่อไว้เฉยๆป้อนความรู้ให้กับความคิดของคุณไปพร้อมกับเรียนรู้ถึงข้อดี
สมัครสมาชิกช่องของเรา หรือดูวิดีโอเหล่านี้ สมองจะขอบคุณคุณ